ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกถึงสารอาหารตัวหนึ่งที่ผมกล้าพูดเลยว่ามันคือยาอายุวัฒนะที่แท้จริงมันคือเสาหลักที่จะค้ำจุนร่างกายเราไม่ให้พังทลายลงตามกาลเวลาสารอาหารตัวนั้นคือโปรตีนครับก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงตัวเลขหรือวิชาการผมอยากชวนทุกคนลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมหน่อยครับลองนึกถึงตัวเราเองเมื่อสัก20ปีก่อนตอนนั้นเราอายุ20กว่าจำความรู้สึกตอนนั้นได้ไหมครับเรากินบุฟเฟ่ดึกแค่ไหนตื่นเช้ามาท้องก็แฟบเหมือนเดิมเราอดนอนทำงานโต้รุ่งตื่นมาก็ยังสดใสเรากินข้าวขาหมูกินข้าวมันไก่โดยไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องแคลอรี่และที่สำคัญคือผิวพรรณเรายังตึงกระชับกล้ามเนื้อเรายังแน่นเดินเหินคล่องแคล่วแบกของหนักก็สบายแล้วลองตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันครับปีนี้เราอายุเข้าเลข4เลข5กันแล้วสังเกตไหมครับว่าร่างกายเราเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างที่เปลี่ยนไปกินข้าวเท่าเดิมหรือบางคนกินน้อยลงด้วยซ้ำแต่น้ำหนักกลับพุ่งขึ้นง่ายเหลือเกินหรือต่อให้น้ำหนักลดลงแต่ทำไมส่องกระจกแล้วรูปร่างเราเปลี่ยนไปครับแขนขาเริ่มรีบลงแต่พุงกลับป่องออกมาเนื้อตัวที่เคยแน่นๆเริ่มเหลวไม่กระชับผิวหนังเริ่มหย่อนคล้อยโดยเฉพาะตรงท้องแขนหรือต้นขาเวลาเดินขึ้นบันไดเริ่มรู้สึกขาล้าๆทั้งที่เมื่อก่อนวิ่งขึ้นสบายๆหรือแม้กระทั่งอาการป่วยง่ายเป็นหวัดหายช้าแผลหายยากผมร่วงเล็บเปราะหลายคนโทษว่านี่คือความแก่เป็นเรื่องธรรมชาติต้องทำใจแต่ผม PFD 2025อยากจะบอกความจริงข้อหนึ่งครับว่าอาการเหล่านี้กว่า 80% ไม่ได้เกิดจากตัวเลขของอายุเพียงอย่างเดียวครับแต่มันเกิดจากภาวะที่ร่างกายเรากำลังขาดทุนครับสิ่งที่ขาดทุนไม่ใช่เงินในบัญชีแต่เป็นทุนสำรองทางชีวภาพที่เรียกว่ากล้ามเนื้อและสาเหตุหลักที่ทำให้ทุนก้อนนี้หายไปก็คือเรากินโปรตีนไม่พอครับทำไมคนวัยเราถึงกินโปรตีนไม่พอทั้งที่เราก็กินข้าวกันครบ3 มื้อสาเหตุมันมาจากชุดความเชื่อเดิมๆและความเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตครับหลายคนมีความเชื่อฝังหัวว่าพอแก่ตัวลงต้องกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลงเดี๋ยวจะย่อยยากเดี๋ยวท้องอืดหรือกลัวว่าเป็นเกาต์กลัวมะเร็งเลยหันไปเน้นกินข้าวต้มกินผักกินผลไม้หรือบางคนงานยุ่งมากเช้ากาแฟแก้วเดียวเที่ยงก๋วยเตี๋ยวเรือชามเดียวเย็นสลัดผักเพราะกลัวอ้วนพฤติกรรมเหล่านี้แหละครับคือการเร่งให้ร่างกายเข้าสู่โหมดเสื่อมสภาพเร็วขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวทีนี้เรามาคุยกันด้วยหลักวิทยาศาสตร์กันบ้างครับแต่ผมสัญญาว่าจะเล่าให้ฟังง่ายที่สุดครับเมื่อเราอายุย่างเข้าเลข3ปลายๆต่อเลข4ร่างกายเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เรียกว่า anabolic resistance หรือภาวะดื้อต่อการสร้างกล้ามเนื้อลองจินตนาการแบบนี้นะครับร่างกายเราเหมือนบ้านกล้ามเนื้อคืออิฐปูนที่ก่อเป็นตัวบ้านโปรตีนที่เรากินเข้าไปคือวัสดุก่อสร้างตอนเราเป็นเด็กหรือวัยรุ่นประตูบ้านเราเปิดกว้างมากครับแค่มีวัสดุก่อสร้างมาส่งนิดเดียวช่างก็ขนเข้าไปซ่อมแซมบ้านได้ทันทีกินนิดเดียวก็สร้างกล้ามเนื้อได้แล้วแต่พอเราอายุ40บวกประตูบานนี้มันเริ่มฝืดครับมันหนักขึ้นมันเปิดยากขึ้นการจะขนวัสดุก่อสร้างเข้าไปซ่อมแซมบ้านต้องใช้แรงดันมหาศาลนั่นหมายความว่าการกินโปรตีนในปริมาณเท่าเดิมที่เคยทำตอนหนุ่มสาวมันไม่พอที่จะดันประตูบานนี้ให้เปิดออกได้แล้วครับร่างกายเลยไม่สามารถเอาโปรตีนไปซ่อมแซมหรือสร้างกล้ามเนื้อใหม่ได้ทันกับการใช้งานผลลัพธ์ก็คือร่างกายจำใจต้องทุบกล้ามเนื้อเก่าออกมาใช้เป็นพลังงานแทนครับนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของหายนะเงียบที่เรียกว่าซาร์โคพีเนียหรือภาวะมวลกล้ามเนื้อพร่องภาวะซาร์โคพีเนียนี้น่ากลัวตรงไหนรู้ไหมครับมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามหรือแขนขาเล็กนะครับแต่มันคือเรื่องของระบบเผาผลาญพังครับกล้ามเนื้อคือเต้าเผาพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ถ้าเครื่องยนต์เราเล็กลงเหลือซีซีน้อยลงแต่เรายังเติมน้ำมันเข้าไปกินอาหารเท่าเดิมน้ำมันส่วนเกินที่เผาไม่หมดก็จะล้นถังและแปรสภาพไปเป็นไขมันสะสมตามพุงตามตับตามหลอดเลือดนี่คือคำตอบว่าทำไมคนวัยนี้ถึงอ้วนลงพุงง่ายและเสี่ยงต่อโรคเบาหวานความดันไขมันพอกตับมากกว่าวัยรุ่นทั้งที่กินเหมือนเดิมทุกอย่างครับนอกจากนี้กล้ามเนื้อยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันกระดูกด้วยครับคนที่มีกล้ามเนื้อน้อยแรงพยุงกระดูกข้อต่อก็จะน้อยตามทำให้ปวดเข่าปวดหลังง่ายและที่อันตรายที่สุดคือการทรงตัวจะแย่ลงครับผู้สูงอายุที่หกล้มแล้วกระดูกหักส่วนใหญ่เริ่มต้นมาจากการที่กล้ามเนื้อขาไม่แข็งแรงพอที่จะพยุงตัวตอนเสียหลักดังนั้นการกินโปรตีนให้พอจึงไม่ใช่แค่เรื่องลดความอ้วนนะครับแต่คือการวางแผนเกษียณสุขภาพให้เราเดินเหินได้เองไม่เป็นภาระลูกหลานในอนาคตครับ
คำถามสำคัญต่อมาคือแล้วคำว่าพอของคนวัยเราคือเท่าไหร่กันแน่ครับตัวเลขมาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกเคยกำหนดไว้คือ 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมแต่ตัวเลขนั้นคือขั้นต่ำเพียงเพื่อไม่ให้ขาดสารอาหารจนป่วยนะครับไม่ใช่ตัวเลขเพื่อสุขภาพดีสูงสุดสำหรับคนวัย 40 บวกที่ประตูการสร้างกล้ามเนื้อเริ่มฝืดงานวิจัยใหม่ๆทั่วโลกฟันธงตรงกันครับว่าเราต้องเพิ่มปริมาณขึ้นเป็น 1.0 ถึง 1.2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมสำหรับคนที่ใช้ชีวิตปกติและอาจจะสูงถึง 1.5 กรัมสำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักครับลองมาคำนวณกันเล่นๆนะครับสมมุติคุณผู้ชาย 70 กิโลกรัมถ้าจะกินให้ถึงเกณฑ์สุขภาพดีคือคูณ 1.2 จะได้เท่ากับ 84 กรัมต่อวันส่วนคุณผู้หญิงน้ำหนัก 55 กิโลกรัมคูณ 1.2 จะได้ 66 กรัมต่อวันฟังดูตัวเลข 60 กว่า 80 กว่าเหมือนจะไม่เยอะใช่ไหมครับแต่ในทางปฏิบัตินี่คืองานหินเลยนะครับเพราะโปรตีน 84 กรัมไม่ได้หมายถึงเนื้อหมู 84 กรัมนะครับในเนื้อสัตว์ 100 กรัมประมาณ 1 ฝ่ามือจะมีโปรตีนจริงๆ อยู่แค่ 20 ถึง 23 กรัมเท่านั้นครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณต้องกินโปรตีน 84 กรัมคุณต้องกินเนื้อสัตว์เพียวๆประมาณ 4 ขีดหรือถ้าเปรียบเทียบกับไข่ต้มซึ่งไข่1ฟองมีโปรตีน 7 กรัมคุณต้องกินไข่ต้มถึง 12 ฟองต่อวันเลยนะครับลองนึกภาพอาหารที่เรากินเมื่อวานดูสิครับเช้ากาแฟปลาท่องโกโปรตีนเกือบศูนย์เที่ยงข้าวกระเพราหมูสับวิญญาณหมูโปรตีนอาจจะแค่ 10 กรัมเย็นกินยำวุ้นเส้นเน้นรสจัดโปรตีนจากหมูสับและกุ้งแห้งนิดหน่อยรวมๆแล้ววันหนึ่งเราอาจจะได้โปรตีนแค่ 30-40 กรัมเท่านั้นครับนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้เราแก่เร็วโทรมเร็วและอ้วนง่ายแล้วเราจะจัดการปัญหานี้ยังไง ผมมีกลยุทธ์มาฝากครับ อย่างแรกคือต้องเลิกกลัวเนื้อสัตว์ก่อนครับ หลายคนกลัวไตพัง กลัวมะเร็ง ผมขอเคลียร์ตรงนี้ชัดๆนะครับ สำหรับคนที่สุขภาพไตปกติ ค่าไต GFR อย่างดีอยู่ การทานโปรตีนสูงขึ้น ไม่ได้ทำลายไตครับ ไตคนเราแข็งแรงมากครับ มันถูกออกแบบมาให้รองรับการกรองของเสียได้ดีเยี่ยม งานวิจัยยืนยันว่าคนสุขภาพดีสามารถทานได้ถึง 2 กรัมต่อน้ำหนักตัวโดยไม่มีผลเสียต่อไต แต่ข้อควรระวังคือคนที่เป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังอยู่แล้ว อันนี้ต้องปรึกษาแพทย์เพื่อจำกัดปริมาณครับ ส่วนเรื่องมะเร็งหรือโรคเกาต์สิ่งที่ต้องระวังไม่ใช่ตัวโปรตีน แต่เป็นประเภทและการปรุงครับ เกาต์เกิดจากกรดยูริก ซึ่งมาจากการย่อยสลายสารพิวรีน อาหารที่มีพิวรีนสูงมากๆ คือเครื่องในสัตว์ ยอดผักบางชนิด และแอลกอฮอล์ครับ เนื้อปลา เนื้อไก่ ไข่ ทานได้ครับ ส่วนเรื่องมะเร็งให้เลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูป ไส้กรอก แฮม เบคอน และการปิ้งย่างจนไหมเกรียม เปลี่ยนมาใช้วิธีต้ม นึ่ง ตุ๋น หรือผัดน้ำมันน้อยแทนครับ กลยุทธ์ต่อมาคือการกระจายมื้อกินหรือโปรตีนเพซซิ่งครับจำเรื่องประตูบ้านที่เปิดยากได้ไหมครับ ร่างกายเรามีขีดจำกัดในการดูดซึมโปรตีนต่อ1มื้อครับ โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30-40 กรัม ถ้าเราอดมาทั้งวันแล้วไปจัดหนักบุฟเฟ่มื้อเย็นกินเนื้อไป 100 กรัม ร่างกายอาจจะเอาไปใช้ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้แค่ 30-40 กรัมเท่านั้น ส่วนที่เหลือก็อาจถูกขับทิ้งหรือเปลี่ยนไปเป็นไขมัน ดังนั้นวิธีที่ฉลาดที่สุดคือแบ่งกินให้เท่าๆกันใน3มื้อครับ เรามาลองจัดเมนูง่ายๆกันครับ เริ่มที่มื้อเช้าซึ่งเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเพราะร่างกายขาดโปรตีนมาตลอดทั้งคืนเปลี่ยนจากกาแฟขนมปังเป็นไข่ต้มสัก2ฟองบวกกับนมถั่วเหลืองหวานน้อย1กล่องแค่นี้ก็ได้โปรตีนเกือบ20 กรัมแล้วครับเป็นการเริ่มต้นวันที่ยอดเยี่ยมช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดนิ่งไม่หิวจุกจิกระหว่างวันมื้อเที่ยงถ้าต้องกินอาหารตามสั่งเลยครับเกาเหลาพะเศษหรือข้าวกระเพราไก่ไข่ดาว2ฟองข้าวครึ่งเดียวการสั่งไข่ดาวเพิ่มหรือไข่ต้มเพิ่มเป็นวิธีเพิ่มโปรตีนที่ง่ายและประหยัดที่สุดครับพยายามให้มีเนื้อสัตว์ที่เป็นชิ้นเป็นอันไม่ใช่วิญญาณสัตว์มื้อเย็นเป็นมื้อที่เรามักจะอยู่บ้านลองทำเมนูง่ายๆเช่นปลานึ่งปลาเผาหรือต้มยำไก่ใส่เห็ดเยอะๆหรือถ้าใครทานมังสวิรัติเต้าหู้แข็ง1ก้อนให้โปรตีนสูงมากครับและย่อยง่ายสบายท้องด้วยครับทีนี้ถ้าใครบอกว่าคุณ PFD 2025ครับผมทานไม่ไหวจริงๆเคี้ยวเนื้อสัตว์เยอะๆแล้วเมื่อยปากหรือไม่สะดวกเตรียมอาหารทางเลือกยุคนี้ก็มีเยอะครับเวย์โปรตีน
หรือโปรตีนพืช plant based protein ไม่ใช่เรื่องของนักกล้ามบ้าพลังอย่างเดียวนะครับมันคืออาหารสะดวกซื้อทางโภชนาการครับผู้สูงอายุหรือคนวัยทำงานสามารถชงดื่มเสริมในมื้อที่โปรตีนไม่ถึงได้ครับเช่นมื้อเช้ารีบมากก็ชงโปรตีนเชคดื่มคู่กับกล้วยหอมสักลูกหนึ่งก็ได้สารอาหารครบถ้วนดีกว่าทานหมูปิ้งมันๆแน่นอนครับแต่ขอให้เลือกแบบที่น้ำตาลน้อยผ่านอย.และเชื่อถือได้นะครับนอกจากการกินแล้วอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่ขาดไม่ได้เลยคือการกระตุ้นทางกายภาพครับกินโปรตีนอย่างเดียวแต่ไม่ออกกำลังกายโปรตีนก็จะไม่ถูกนำไปสร้างกล้ามเนื้อได้เต็มที่ครับมันเหมือนเราขนวัสดุก่อสร้างมากองหน้าบ้านแต่ไม่มีคนงานมาลงมือก่อสร้างเราต้องจ้างคนงานด้วยการขยับร่างกายครับสำหรับวัย40บวกไม่ต้องไปยกเวทหนักๆแบบวัยรุ่นก็ได้ครับแค่ทำบอดี้เวทอยู่ที่บ้านลุกนั่งสควอตดันพื้นกับวอลผนังหรือเดินแกว่งแขนเร็วๆให้กล้ามเนื้อได้รู้สึกตึงๆล้าๆสักวันละ 15-20 นาทีก็เป็นการส่งสัญญาณบอกร่างกายแล้วว่าเฮ้ยฉันยังต้องใช้กล้ามเนื้ออยู่นะอย่าเพิ่งสลายมันไปเมื่อมีสัญญาณนี้ร่างกายถึงจะยอมเปิดประตูเอาโปรตีนที่เรากินเข้าไปซ่อมแซมและเสริมสร้างครับสุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้นิดนึงครับการดูแลสุขภาพในวัยนี้มันเหมือนการปลูกต้นไม้ครับเราไม่สามารถรดน้ำพรวดเดียวแล้วหวังให้มันโตทันทีมันต้องอาศัยความสม่ำเสมอการทานโปรตีนให้ถึงในแต่ละวันอาจจะดูเป็นเรื่องยากในช่วงแรกเพราะเราไม่ชินต้องคอยนับไข่คอยสั่งกับข้าวเพิ่มแต่เชื่อผมเถอะครับว่าเมื่อคุณทำติดต่อกันได้สัก2 สัปดาห์คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคุณจะตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นอาการเพลียตอนบ่ายจะหายไปคุณจะรู้สึกกระฉับกระเฉงอยากขยับตัวเสื้อผ้าจะเริ่มใส่สบายขึ้นผิวพรรณจะดูสดใสขึ้นเพราะโครงสร้างผิวเราคือคอลลาเจนซึ่งก็สร้างมาจากโปรตีนนั่นเองและที่สำคัญที่สุดคุณกำลังมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองในอนาคตคือร่างกายที่แข็งแรงพึ่งพาตัวเองได้ไม่เจ็บป่วยออดแอดอย่ามองว่าค่าอาหารดีๆคือรายจ่ายแต่จงมองว่ามันคือการลงทุนครับลงทุนหลักร้อยในวันนี้เพื่อประหยัดค่ารักษาพยาบาลหลักล้านในวันหน้าผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับเริ่มปรับทีละนิดมื้อนี้เพิ่มไข่ต้ม1 ฟองมื้อหน้าลดข้าวเพิ่มไก่ค่อยๆทำไปครับไม่ต้องกดดันตัวเองขอแค่เรารู้ตัวและใส่ใจถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีคำถามสงสัยหรืออยากแชร์เมนูโปรตีนเด็ดๆที่ทำง่ายอร่อยและดีต่อสุขภาพคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับผม PFD 2025รออ่านและตอบทุกคอมเมนต์ด้วยตัวเองครับสำหรับวันนี้หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์และจุดประกายให้ทุกคนหันมารักร่างกายตัวเองมากขึ้นผ่านการกินโปรตีนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับสาระดีๆเพื่อวัย40บวกที่แข็งแรงและมีความสุขสวัสดีครับ